นี้นะคะก็เชิญคนคุ้นหน้าคุ้นตามาพูดคุยกันนะคะที่สองท่านนี้ก็จะอย่างก็เป็นคนที่เคยมาพูดคุยให้ฟังแล้วก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อนนะคะตอนนี้ก็ผ่านมาก็มาแคชอัพกันอีกรอบนะคะว่าเป็นยังไงบ้างก็มีแขกเพิ่มเติมนะคะที่ในที่สุดก็ได้มาร่วมวงสักทีนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเชิญสามสาวนะคะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะในฟิลที่เกี่ยวเรื่องความยั่งยืนนะที่ก็มีความรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันออกไปนะคะไม่ได้ทำเหมือนกันหมดนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นตัวแทนของแต่ละเรียกว่าบางฟันเฟืองในการทำงานทั้งหมดนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็วันนี้แนะนำตัวคนแรกเอาพี่ใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะก็น้องแพรเชิญแนะนำค่ะก็สวัสดีค่ะแพรนะคะ ก็ถ้าถามถึงเรื่องงานตอนนี้ค่ะก็ทำงานก็ตอนนี้ตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการแผนก Public Affairs หรือที่เรียกภาษาไทยก็คือรัฐกิจสัมพันธ์อยู่ที่ Grab ประเทศไทยค่ะซึ่งจริงๆตรงนี้เวลาแบบบอกใครว่าทำอะไรอยู่ทุกคนก็จะแบบมีความงงๆนิดนึงแผนกนี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลักๆหน้าที่เราก็คือแบบเหมือนคล้ายๆกับคอยติดตามศึกษาแบบพวกนโยบายกฎหมายของประเทศเราเองนี่แหละว่าอะไรอ่ะที่มันจะเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินธุรกิจแล้วก็การเจริญเติบโตของดิจิทัลอีโคโนมีของประเทศเราแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะแบบเหมือนคล้ายๆกับเข้าไปแบบ engage educate รัฐบาลหน่วยงานกำกับดูแล regulator ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะให้เขามีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นในเรื่องแบบการทำงานของแพลตฟอร์มเราทำอะไรมันมี impact กับสังคมยังไงสมมุติถ้าออกกฎหมายนโยบายแบบนี้มาแล้วมันจะเหมือนแบบมีผลดีผลเสียยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นการพยายามเข้าไปมีส่วนร่วมในการร่วมออกแบบพวกนโยบายกฎหมายในฐานะภาคธุรกิจเพื่อให้เกิด win-win situation อะไรเงี้ยค่ะง่ายๆก็เหมือนแบบเป็นทั้งด่านหน้าในการแบบไป front government stakeholder นะคะเดียวกันก็เป็นทิ้งแท้งในด้านของนโยบายให้กับบริษัทเราเองว่าจะได้แบบวางกลยุทธ์ทางธุรกิจได้แบบถูกต้องว่าเราจะเดินยังไงในประเทศอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่งแบบก็รู้กันอยู่ว่าแบบประเทศเราเรื่องพวกแพลตฟอร์มเทคโนโลยีมันก็ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ตอนนี้แบบในบริษัทแบบเทคหรือสตาร์ทอัพเนี่ยก็เหมือนแบบพยายามจะต้องเหมือนแบบรีครูทคนเข้ามาเพราะว่าภาครัฐก็ยังไม่เข้าใจและยังต้องแบบต้องเวิร์กด้วยกันไปอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ได้ค่ะต่อมาตามด้วยใครดีคาริมาหรือแก้มดีคะของคนนี้ เป็นคาริมาตามลำดับอาวุโสใช่ไหม คาริมาเหรอ โอเค จ้ะ โอเคค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ก็คือชื่อมินนะคะ ปัจจุบันทำงานเป็น consultant อยู่ที่ IFC หรือว่า International Finance Corporation ซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งในกลุ่มธนาคารโลกหรือว่า World Bank Group นะคะ ซึ่งองค์กร IFC เนี่ยก็คือจะให้เงินทุนหลักๆ ก็คือให้ private sector หรือว่าภาคธุรกิจแต่ในงานที่มินทำอะค่ะมินจะอยู่กับกลุ่มที่ชื่อว่า Gender and Economic Inclusion Group ซึ่งเป็นกลุ่มที่จะโฟกัสไปที่กลุ่มเปราะบางในหลากหลายกลุ่มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงกลุ่มคนรายได้ต่ำ LGBTQ+ หรือกลุ่มคนที่มีข้อเสียเปรียบทางกายภาพหรือว่า disability ต่างๆโดยบทบาทที่มินทำก็จะซัพพอร์ตที่2ทีมหลักๆภายในกลุ่มนี้นะคะก็คือ inclusive business ซึ่ง inclusive business เนี่ยก็คือจะโฟกัสไปที่business หรือภาคธุรกิจที่พยายามที่จะเอากลุ่มคนที่เรียกว่า base of pyramid population หรือว่า BOP ก็คือกลุ่มคนที่เป็นรากฐานทางพีระมิดอะค่ะก็คือกลุ่มคนที่ด้อยโอกาสทางเศรษฐกิจเนาะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain ไม่ว่าจะมองเขาเป็นลูกค้ามองเขาเป็น supplier หรือว่า distributor หรือกลุ่มstakeholder ต่างๆอีกบทบาทหนึ่งที่ทำก็คือจะ support ไปที่ทีม Women Entrepreneurship ก็คือให้การ support แก่ผู้หญิงในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการอย่างเช่น Women Own SME เป็นต้นนะคะก็คือมองว่าเราจะ empower ผู้หญิงไงให้ผู้หญิงสามารถที่จะสร้างธุรกิจรันธุรกิจได้โดยที่มีการเข้าถึงในแหล่งเงินทุนหรือการเข้าถึงในสิ่งต่างๆค่ะเท่าเทียมกับที่ผู้ชายสามารถเข้าถึงได้อันนี้ก็จะเป็นกว้างๆว่างานที่ทำเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างซึ่งหลากหลายโปรแกรมที่เราทำค่ะก็จะเป็นการ address ไปที่challenge ต่างๆที่กลุ่มคนเหล่านี้เจออาจจะให้การสนับสนุนเป็นโปรแกรมให้การสนับสนุนผ่าน private sector ที่เป็นลูกค้าของเราหรือว่าจะเป็นการทำ research ทำ study ต่างๆที่เป็น influencer ทางด้าน thinker หรือความคิดให้กับกลุ่มในสายงาน development finance ตรงนี้ค่ะโอเคได้ค่ะแก้มเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแก้มนะคะบุญธิดาค่ะตอนนี้เนี่ยก็ทำงานเรียกได้ว่าเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับด้าน ESG แล้วกันค่ะแต่ว่าแก้มเนี่ยก็คือจะเน้นดูตัว S หรือว่าด้านโซเชียลในมาตรฐาน ESG ซึ่งตอนนี้มีอยู่2บทบาทก็คือจะแชร์ประสบการณ์ใน2โครงการค่ะซึ่งทั้ง2โครงการเป็นองค์กรในลักษณะที่เป็นdevelopment agency โดยที่เราได้รับเงินทุน ด้านการพัฒนาจาก US Agency for International Development ค่ะแล้วก็ Department of Trade and Foreign Affairs จากประเทศออสเตรเลียที่เขาเข้ามาผลักดันประเด็นการพัฒนาในประเทศกำลังพัฒนาอย่างประเทศไทยอย่างโปรเจกต์ที่แก้มทำอันแรกอะค่ะก็คือจะเป็นลักษณะเกี่ยวกับเรื่องของ counter human trafficking in person อันนี้ของทวีปเอเชียซึ่งตัวบทบาทของแก้มเองอะค่ะจะเป็นการผลักดันการแก้ปัญหาผ่านทางการร่วมมือกับภาคธุรกิจเป็นเหมือนในขอบเขตงานของ Business and Human Rights ก็คือดูว่าปัญหาความเสี่ยงในห่วงโซ่อุปทานระดับโลกระดับประเทศเนี่ยมันลงไปถึงความเสี่ยงต่อสิทธิเสรีภาพการทำงานของแรงงานอย่างไรทั้งแรงงานข้ามชาติแรงงานในประเทศเองค่ะอันนี้คือบทบาทแรกแล้วก็บทบาทที่2เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของ sustainable infrastructure ซึ่งเมื่อไปโยงกับตัว S ใน ESG เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของประเด็นสังคมหรือผลกระทบทางสังคมทั้งแง่บวกและแง่ลบที่เกิดจากการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ยกตัวอย่างเช่นการสร้างเขื่อนรถไฟความเร็วสูงหรือว่า โรงไฟฟ้าพลังงานพลังลมต่างๆที่มันจะมีผลกระทบต่อชุมชนแรงงานหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มอื่นๆค่ะตอนนี้ก็คือดูอยู่ในหลายๆกิจกรรม โอเค อันนี้วันนี้เนื่องจากว่าเรื่องความยั่งยืนนะเวลาเราคุยกันเนี่ยมันก็ดูจะกว้างมากเพราะมีทั้งตัว S ตัว E ตัว G ใช่ไหมที่ตอนนี้คุยกันจะเป็น ESG นะคะก็จะมีทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เราจะคุยกันหนักๆตอนนี้จะเป็นเรื่องของโลกร้อนนะ climate change ต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องพวกของตัวอย่างตัว G ก็เป็นเรื่อง governance เนาะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยคิดว่าวันนี้เราจะเน้นตัวที่ตัว S เนาะแล้วก็จะมองไปที่ตัวที่เราเรียกว่า impact ละกันว่างานที่แต่ละคนทำเนี่ยถึงแม้ว่าเราก็จะเป็นสังกัดเนี่ยมีเรียกว่าไม่ได้อยู่ภาครัฐขนาดนั้นเป็น intergovernment แล้วก็เป็นทั้งจาก private sector เนี่ยการทำงานผ่านตัวเรียกว่า body โครงสร้างเหล่านี้เนี่ยมันสามารถลงไปถึงตัวคนเล็กๆได้จริงจังแค่ไหนแล้วก็ผลกระทบที่เราเห็นจากการทำงานของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราเห็นจากการทำงานเนาะอันนี้ก็ย้ำอีกครั้งว่าเป็นการพูดคุยในมุมมองส่วนตัวนะคะไม่ได้พูดใน representative ไม่ได้พูดเป็นตัวแทนขององค์กรที่เราทำงานเนาะเราแค่ sharing ว่าเราเห็นอะไรจากการทำงานนี้ซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกแล้วก็ทั้งหมดก็เป็นได้นะคะอันนี้ก็จะเกริ่นไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะโอเคแพรลองเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องการทำ policy อันนี้ของ Grab เนาะค่ะก็คืออย่างหน้าที่ของเราเนี่ยเราก็จะแบบเน้นในเรื่องของการเหมือนแบบไป engage กับ government ใช่ไหมคะว่าเวลาในการออก policy กฎหมายอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ควรจะต้องเหมือนแบบคล้ายๆกับเป็นประโยชน์กับภาคธุรกิจของเราให้เหมือนแบบโตได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานธุรกิจของ Grab อะมันมาจากการที่แบบเราพยายามจะสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับคนกลุ่มรากฐานของพีระมิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนพวกนี้เนี่ยแบบเขาอาจจะไม่ได้มี choice ในการประกอบอาชีพแบบปกติหรือแบบคล้ายๆกับจ้างงานเข้าไปแบบ traditional employment กันมากนักอะไรเงี้ยค่ะอย่างบางคนก็ไม่ได้มีการศึกษาสูงๆไม่ได้มีต้นทุนแบบทางสังคมที่เยอะต่างๆเนี่ยค่ะซึ่งมันเป็นวิธีการที่เราออกแบบธุรกิจของเรามาไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบการแบบ ride hailing หรือแบบก็หรือ food delivery ที่ทุกคนเอาจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้จัก Grab ในเมืองไทยอะค่ะว่าเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตรงเนี้ยค่ะมันจะเป็นรูปแบบการทำงานรูปแบบใหม่เลยอย่างเช่นแบบคนเหล่านี้เขาก็จะมีอิสระในการเลือกเวลารูปแบบการทำงานที่ตัวเองต้องการแล้วก็แบบมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองหรือแม้แต่เหมือนร้านอาหารที่มาอยู่บนแพลตฟอร์มเราเนี่ยบางทีเป็นร้านเล็กๆไม่ได้มีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาอยู่บนแอปมันก็เข้าถึงเหมือนแบบฐานลูกค้าก็เยอะขึ้นรายได้ขึ้นเยอะขึ้นบางร้านเนี่ยถึงขั้นแบบขยายธุรกิจได้เลยก็ตั้งแต่มาอยู่บนแอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงจุดนี้จริงมันก็เป็นจุดที่เราก็ต้องแบบคล้ายๆกับพยายามจะไป educate ว่าเวลาที่รัฐบาลมากำกับเอากฎหมายเนี่ยอยู่จะใช้รูปแบบของแบบ traditional employment อะไรต่างๆนานารูปแบบเดิมของการกำกับราคาต่างๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้นะเพราะมันเป็นรูปแบบใหม่แล้วเราก็ต้องเหมือนคล้ายๆกับมีทั้ง study ต่างๆมีทั้งผลเชิง impact ต่างๆที่เราสร้างไปให้เขาดูอะไรเงี้ยค่ะอย่างคนที่เขามาทำงานกับเราเขาก็เป็น gig worker คือแบบเราจะใช้แบบกฎหมายในรูปแบบเดิมว่าโอเคเราจะต้องแบบไปกำกับดูแลเขาแบบแรงงานทั่วไปอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้หรืออย่างเหมือนแบบร้านค้าที่เรามีการราคาอะไรเงี้ยค่ะบางทีเราก็ไม่สามารถไปกำกับราคาได้ในลักษณะเดียวกันกับของที่ขายกันตามร้านปกติสิ่งเหล่านี้มันเป็น
แบบเราต้องเข้าไป educate ภาครัฐเยอะมากว่าแพลตฟอร์มทำงานยังไงแล้วรูปแบบของอนาคตมันเป็นยังไงว่าตรงนี้มันไม่ได้เป็นแค่ของธุรกิจเรานะแต่มันคล้ายๆกับว่าสมมติถ้าเกิดเราดำเนินอยู่ไม่ได้แล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายคนมันแบบก็ต้องหลุดออกจากแพลตฟอร์มไปก็ขาดโอกาสในการสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่มีแค่คนกลุ่มนี้มันก็จะมีคนกลุ่มอื่นๆอีกที่เราก็แบบพยายามจะไป empower เขาอย่างแบบคนพิการเนี่ยของ Grab เราก็มีมาส่งอาหารมีแบบไปขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซึ่งตรงเนี้ยหลายๆคนก็เจอมาก็ไม่ได้มีปัญหาผิดปกติคือเราก็ช่วยเขา ค่ะก็อันนี้ก็คือจะทวนส่วนที่ที่พี่แพรจะเน้นก็คือว่าในเรื่องของการทำธุรกิจที่เป็นรูปแบบ หรืออย่างแบบ ที่เป็นรูปแบบใหม่เนี่ยก็คือว่ามันจะต้องมีการไม่ใช่ธุรกิจผลักดันอยู่คนเดียวแต่ภาครัฐเนี่ยที่เป็นคนกำกับดูแลออกกฎหมายต่างๆเนี่ยก็ต้องมาทำความเข้าใจกับเรื่องของธุรกิจใหม่ที่จะใช้แบบเดิมมาครอบไม่ได้แล้วดังนั้นหน้าที่ของแพรที่ทำงานตรงนี้เนี่ยก็คือการทั้งไม่ใช่แค่เรื่องของการออก policy ให้กับคนที่อยู่ภายใต้ Grab ในแพลตฟอร์มแต่ว่าทั้งต้องมีเตรียมเรื่องของการหาเนื้อหาให้ข้อมูลทำเข้าใจกับภาครัฐให้เข้าใจว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะไม่งั้นเนี่ยแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาเพื่อช่วยคนที่เป็นด้อยโอกาสหรือมีโอกาสที่จะเข้าถึงทรัพยากรต่างๆเนี่ยแบบทั่วๆไปลำบากเนี่ยเขาจะหลุดออกไปเลยทำให้สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นสิ่งที่ตั้งใจมาทำจริงๆมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าภาครัฐอาจจะไม่เข้าใจและนั่นนี้ก็เป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งที่เราจะออก policy ในส่วนของนโยบายขององค์กรแล้วก็คือเกี่ยวภาครัฐด้วยใช่ไหมโอเคใช่ประมาณนี้แหละค่ะได้งั้นของมิ้นอาจจะแบ่งกว้างๆเป็น2 ส่วนละกันพอมินทำงานกับ2 ทีมเนาะก็คือทีม Inclusive Business ที่โฟกัสไปที่กลุ่มคนที่เป็นรากฐานพีระมิดแล้วก็ Women Entrepreneurship ก็คือผู้หญิงในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการในส่วนแรกเนี่ยค่ะที่เป็นBOP หรือกลุ่มคนที่เป็นรากฐานของพีระมิดเนี่ยก็ทีมมินก็จะหลักๆก็คือมี area of work อยู่ประมาณ3 ด้านแรกก็คือเหมือนเป็น product development เป็น solution ให้แก่ลูกค้าซึ่งอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะคะว่าลูกค้าของ IFC จะเป็น private sector เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะให้คำปรึกษาหรือว่าทำ study ผ่านทางลูกค้าเพื่อจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโมเดลที่มันเป็นแบบ inclusive business มากขึ้นเนาะเพื่อจะให้เขา create impact ไปถึงกลุ่มคนที่เป็นBOP เนี่ยมากขึ้นไม่ว่าอาจจะเป็นลูกค้าเขาเป็นต้นยกตัวอย่างเช่นมีบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัททางด้านสุขภาพเป็นบริษัทในด้านปัญหาด้านตาที่เนี่ยเหมือนบริษัทเขาก็คิด business model ขึ้นมาว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าฐานกำลังที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม BOP แต่ว่ากลุ่ม BOP เนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่ากลุ่มเราเนี่ยมักจะตั้งรกรากอยู่ที่พื้นที่ที่ห่างไกลจากโรงพยาบาลเนี่ยคลินิกต่างๆเพราะฉะนั้นการเข้าถึงเขาเนี่ยค่อนข้างลำบากแม้กระทั่งการที่เขาจะแบบว่าเดินทางมาเนี่ยต้องคิดไปว่าค่าเสียเวลาของเขาในการเดินทางมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันลำบากเนาะแล้วก็ในแง่ของเรื่องแบบ affordability หรือ pricing เนี่ยราคาที่แบบจับถึงไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็คิด business model โดยการใช้ digital channel อะค่ะก็คือ telemedicine หรือ telehealth ในการที่จะไปเข้าถึงกลุ่มคนเหล่านี้มากขึ้นอันนี้ยกตัวอย่างว่าเรา create solution ผ่านทางลูกค้าที่เราไปช่วยยังไงผ่านการแบบว่าให้คำปรึกษาหรือว่าทำ study ต่างๆอย่างที่2ก็คือจะเป็นการเป็นแบบ strategy หรือว่า framework หลักๆเพราะว่า IFC เนี่ยจะให้การลงทุนแก่ภาคธุรกิจถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องออกแบบว่าคล้ายๆมี framework ว่าเราจะไปแบบดูยังไงว่าinvestment project ที่เขาไปลงทุนเนี่ยมัน inclusive process มันไปสร้าง impact ให้คนเหล่านี้จริงๆเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบมี framework มี criteria ในการที่เราจะดูว่า investment project เนี่ยเป็น inclusive process หรือเปล่าอันนี้อย่างที่2แล้วก็อย่างที่3ก็คือ thought leadership ก็คือสร้างองค์ความรู้อะค่ะเพราะว่าIFC เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทเงินทุนเพื่อการพัฒนาแบบอันดับใหญ่ของโลกในการที่เป็นหัวหอกทางด้าน inclusive business ให้การลงทุนแบบว่าแบบหลายพันล้านเหรียญสหรัฐตั้งแต่ปี 2005อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ของเขาต้องแบบพัฒนาอย่างต่อเนื่องเหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางด้านความคิดเพราะฉะนั้นมันก็จะมี impact
เป็น2เลเยอร์อย่างที่เห็นอย่างเลเยอร์แรกก็คือ impact ให้ private sector มัน impact ให้กลุ่ม BOP ผ่านทางฐานลูกค้า private sector เนอะครับอย่างที่2ก็คือเหมือนเป็นแบบทางด้าน framework ทางด้านความคิดเพราะฉะนั้นต้องเหมือนแบบเป็น influencer ให้องค์กรต่างๆ private sector และ public sector เนี่ยพยายามที่จะพัฒนาองค์ความรู้ด้านนี้มากขึ้นอันนี้คือทางด้าน BOP นะคะส่วน Women Entrepreneurship ก็คือผู้หญิงในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการเราก็มีโปรแกรมหลากหลายโปรแกรมเหมือนกันแต่โปรแกรมที่มินช่วยอยู่ก็คือจะเป็นโปรแกรมที่เน้นไปทาง sourcing หรือ procurement ก็คือการจัดซื้อจัดจ้างโดยปัญหาหลักๆที่ Women SME ค่ะเจอก็คือเพราะว่าดูทั่วโลกแล้วเนี่ยมันมีภาครัฐ government ใช่ไหมคะแล้วก็พวก multinational company พวกบริษัทใหญ่ๆเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยไปให้งบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างโดยให้งบประมาณแก่ Women SME เนี่ยน้อยกว่า 1% ทั่วโลกอ่ะซึ่งมันน้อยมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเราก็เลยจัดโปรแกรมขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงให้บริษัทอะค่ะอย่างเช่นที่เราเรียกว่า buyer เนาะเพิ่มการจัดซื้อจัดจ้างจากบริษัทที่เป็นผู้ประกอบการของผู้หญิงมากขึ้นก็คือผู้หญิงให้โอกาสมากขึ้นใช่ซึ่งปัญหาหลักๆก็คือโอเค of course access to finance การเข้าถึงเงินทุนเพราะว่าหลากหลายประเทศเนี่ยโดยเฉพาะประเทศที่มีข้อจำกัดทางวัฒนธรรมอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าในการเข้าถึง even การเปิด bank account อ่ะพี่ผู้หญิงอ่ะไม่สามารถจะเปิด bank account เองได้ถ้าไม่มีญาติพี่น้องที่เป็นผู้ชายมาเปิดด้วยอย่างเงี้ยมันเป็นข้อเสียเปรียบในหลากหลายประเทศและนอกจากการเข้าถึงแหล่งเงินทุนแล้วใช่มันก็จะมีการเข้าถึงแบบว่าเน็ตเวิร์กการเข้าถึงความรู้สิ่งจำเป็นหลากหลายอย่างที่ใช่ที่มันจำเป็นในการสร้างธุรกิจในการรันธุรกิจแล้วก็เน็ตเวิร์กของเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นโปรแกรมเนี่ยก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่ว่าเราจะช่วยเขาในด้านแบบ access to finance ยังไงช่วยเขาในการแบบ build capacity ของเขาสร้างศักยภาพของเขายังไงหรือว่ามี matchmaking networking event ให้เขาเนี่ยสามารถที่ connect กับ buyer ได้อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่จะมีบางประเทศอย่างเช่นที่ทำไปก็เป็นเคนยากำลังทำอยู่โคลอมเบียแต่ว่าในบทบาทของเมนเนี่ยจะอยู่กับ global team เพราะฉะนั้นก็จะเป็นส่วนที่แบบดูแบบว่า methodology ดูแบบ diagnostic tool ดูแบบเหมือนแบบ product ที่เราไปให้ลูกค้าเป็นหลักๆนะคะก็คืออันนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นใช่อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น research เป็น global research ที่เราไปแบบ studyปัญหาเนี่ยใน emerging market แล้วก็เหมือนเราไปคุยทำ survey สัมภาษณ์กับกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะเราก็ดูปัญหาคืออะไรแล้วก็จะให้คำแนะนำที่จะสามารถสร้าง empower women SME ในการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างของบริษัทใหญ่ได้มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นแบบภาพหลักๆ12กว้างอยู่2ด้านนะคะก็คือเน้นเรื่องของการสร้างช่องทางเนาะว่าให้คนเหล่านี้ที่เรียกว่าถ้าไม่ได้มีใครเข้ามาเป็นตัวกลางช่วยเหลือในการเชื่อมต่อเนี่ยเขาอาจจะไม่มีโอกาสที่จะทำธุรกิจให้สำเร็จได้เลยแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะเรียกว่าพึ่งพาตัวเองเรียกว่ามีอิสระในการทำอาชีพอิสระในการเลี้ยงตัวเองในการตัดสินใจถ้าเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าไม่มีองค์กรอย่าง IFC เนี่ยเข้ามาช่วยเป็นตัวกลางในการเชื่อมเนาะหาช่องทางใหม่ให้กับคนเหล่านี้เนาะโอเคทีนี้ต่อมานะคะก็เดี๋ยวพอฟังของทาง Grab ฝั่งของ IFC ไปแล้วเดี๋ยวมาฟังของแก้มบ้างนะคะว่างานที่ทำเนี่ยมันเป็นเป้าหมายของกลุ่มที่เราใส่ใจหรือต้องการสร้าง impact ให้เนี่ยคือใครบ้างเชิญเลยค่ะได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวแก้มจะยกตัวอย่างเป็น2กลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะคะกลุ่มแรกก่อนเลยจะเป็นกลุ่มแรงงานในห่วงโซ่อุปทานหรือว่า global value chain นะคะถ้าให้พูดถึง context ปัญหาโดยรวมก่อนแล้วกันก็คือยกตัวอย่างเช่นสมมุติสินค้าที่เราซื้อมากินอย่างเงี้ยอย่างเช่นกุ้งใน Tesco Lotus หรือว่าน้ำตาลที่เราซื้อมาในห้างอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วกว่ามันจะออกเป็นผลิตภัณฑ์ใช่ไหมมันผ่านกระบวนการมากมายแล้วถ้ามันย้อนลงไปคำว่าห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain ท้ายที่สุดอย่างที่ถ้าโยงกับคอนเซปต์เบียดจากพีระมิดที่เมื่อกี้พี่แพรกับมีนพูดถึงอะค่ะห่วงโซ่อุปทานที่1หรือ Tier 1เนี่ยมันก็คือแรงงานตัวเล็กๆที่ยกตัวอย่างเช่นเป็นแรงงานตัดอ้อยอยู่ในสวนแรงงานตัดต้นปาล์มแรงงานตัดโกโก้ที่เอามาผลิตเป็นผงโกโก้ให้เราหรือว่าคนที่เขาจับปลากลางทะเลกลางมหาสมุทรอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ตัวปัญหาก็คือว่ามันไม่มี visibility สำหรับผู้ที่อยู่ห่วงโซ่อุปทานข้างบน
ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็คือglobal buyer หรือว่าบริษัทใหญ่ๆที่เขาซื้อผลิตผลเหล่านี้แล้วไปทำ mass production เป็นผลิตภัณฑ์ให้เรา ทีนี้ในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะมันก็มีเหมือน awareness ในเรื่องนี้มากขึ้นถ้าดูจาก context ปัญหาจากฝั่งธุรกิจนะก็ยกตัวอย่างมันก็จะเริ่มมี regulation ต่างๆที่โตขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบModern Slavery Act California Transparency Act หรือล่าสุด EU กำลังจะออกเรื่องของ mandatory due diligence ซึ่งหมายถึงว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยที่ซื้อสินค้าจากประเทศอื่นประเทศกำลังพัฒนาคุณไม่สามารถมีความรับผิดชอบต่อแค่ operation ของคุณในประเทศนั้นได้อีกแล้วถ้าสมมติคุณซื้อสินค้าจาก5ประเทศคุณต้องช่วยลงไปดูด้วยว่า supplier คุณน่ะเขาหาสินค้านั้นมาด้วยวิธียังไงถ้าสมมติคุณกำหนดราคาไปเท่านี้แล้ว supplier คุณอยากที่จะมี competitive price แล้วเขาไปกดเอากับค่าแรงงานหรือว่าการใช้แรงงานทาสหรือว่าการบังคับใช้แรงงานเกินเวลานั่นคือการที่สินค้านั้นได้มาอย่างที่ไม่ปราศจากความเสี่ยงทางด้านโซเชียลหรือตัว S ใน ESG ทีนี้ในส่วนของผลกระทบต่อstakeholder ตัวเล็กที่เป็นแรงงานตรงนี้ค่ะยกตัวอย่าง approach ของโปรเจกต์แก้มที่ใช้ในการทำคือมันมาจากมุมมองของ development องค์รวมซึ่งมันค่อนข้างเวกมากถ้าพูดกันตรงๆทั้งตอนที่แก้มเรียนหรือตอนแก้มทำงานก็เป็น development คือยังไงว่าพัฒนาอะไรใช่ไหมถ้ามามองดีๆก็คือbusiness ฝั่งภาคธุรกิจเขาก็พยายามทำในส่วนของเขาตาม international standard ว่ามันจะต้องมีค่าแรงเท่านี้นะจะต้องมี contract เป็นลายลักษณ์อักษรต้องมี training ให้นะภาครัฐเขาก็จะมีเหมือนสมมุติจะเอา migrant worker ผ่าน border เข้ามาในประเทศก็ต้องมี registration นะ recruitment agency ต้องมีการขึ้นทะเบียนนะแต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะมันก็จะยังมี gap หรือช่องว่างยกตัวอย่างเช่นในอินดัสทรีที่แก้มเคยแชร์ไปแล้วกันเป็นอินดัสทรีของ fishery เพราะว่าจะเห็นภาพได้ชัดมากแกปที่ยังขาดใช่ในประมงแกปที่มันยังขาด visibility มากๆหลังจากการที่โปรเจกต์แก้มได้ไปพูดคุยกับทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยก็คือเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเทียร์หนึ่งในห่วงโซ่อุปทานของเขาอย่างเช่นเวลาออกไปหาปลากลางทะเลหรือว่าคนงานปาล์มออยล์ในมาเลเซียหรือคนงานที่อยู่บนเรือที่ไปจับปลาในแปซิฟิกไอแลนด์เขาไม่รู้เลยว่าบนเรือนั้นน่ะคนที่เป็นนายจ้างหรือว่านายท้ายเรือเขาเคี่ยนตีบังคับหรือว่าใช้วิธีไหนก็ตามให้แรงงานจับปลาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่เขาจะมาขายให้ได้มากที่สุดค่ะทีนี้บทบาทของproject development นะคะคือการ identify การระบุปัญหาตรงนี้ให้ชัดว่านี่คือปัญหามันไม่มี visibility หรือmonitoring system ที่ไปสามารถconfirm ได้ว่าแรงงานมีชีวิตความเป็นอยู่ในการทำงานที่ดีหรือไม่ทีนี้สิ่งที่เราทำก็คือ identify ปัญหาแล้วก็พยายามที่จะคล้ายๆรับบทบาทของ system integrator คือไปคุยกับทางภาครัฐว่าตอนนี้ภาครัฐมีระบบอะไรอยู่บ้างแล้วอย่างเช่นในประเทศไทยก็จะมีเหมือนระบบ vessel monitoring system ติดอยู่บนเรือรู้เลยว่าเรือที่ไหนไปที่ไหนใช้เวลากี่วันถ้าออกไปเกินหน้าน้ำ10 วันคือเป็นไปได้แล้วว่าคนงานไม่มีข้าวกินโดนโยนลงทะเลอันนี้เป็นต้นทางธุรกิจเขาก็จะมีเหมือนเป็นระบบในคอมที่ไว้ให้แรงงานเขาคีย์ว่าเข้าเรือกี่โมงออกกี่โมงแต่ที่ยังขาดก็คือในส่วนของแรงงานล่ะที่อยู่บนเรือแล้วเราจะรู้ได้ไงถ้าเขามีปัญหาเขาจะติดต่อใครได้อันนี้ก็ยกตัวอย่างว่าเราก็จะไปเหมือนไปคุยกับ solution provider อย่างเช่นองค์กรที่เขาทำเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารที่ใช้ดาวเทียม Wi-Fi โดยที่สามารถออกแบบโซลูชันตัวนั้นมาให้เป็นราคาที่ affordable มากที่สุดแล้วเอาเหมือนโซลูชันที่เรา identify ได้ค่ะไปลอง pilot คือไปลองใช้งานจริง 3-6 เดือนแล้วเหมือนเก็บข้อมูลว่ามันช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้หรือเปล่าก็คือสามารถเก็บข้อมูลได้ว่าแรงงานมีปัญหาอะไรแรงงานสามารถติดต่อ reach out ไปที่ local NGO หรือภาครัฐในจังหวัดที่เขาไปจอดเรือได้อย่างนี้เป็นต้นนี่คือตัวอย่างแรกตัวอย่างที่2นะคะก็คือจะเป็นกลุ่ม stakeholder ก็คือเป็นกลุ่มชุมชนเนาะอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นโครงการที่ทำอยู่อีกโครงการหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการก่อสร้าง infrastructure ขนาดใหญ่ละกันยกตัวอย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงไทยจีนที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในเฟสเริ่มต้นในบางส่วนน่ะบริบทปัญหาก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่าถึงแม้ว่าจะมีการทำ EIA หรือ Environmental Impact Assessment แล้วก็ตามแต่ว่าในคอนเท็กซ์ของประเทศกำลังพัฒนาในบางครั้งในเชิงการกระทำจริงค่ะองค์กรที่ลงไปทำก็อาจจะยังมีช่องโหว่
ที่ปัญหาที่โดนระบุไว้ใน EIA ESIA เนี่ยไม่ได้รับการแก้ไขจริงในส่วนของบทบาท development ของโปรเจกต์แก้มเองเนี่ยก็คือจะลงไปทำเป็นเหมือน direct stakeholder engagement ลงไป identify กลุ่ม community ที่อยู่ในบริเวณที่เกิดการก่อสร้าง infrastructure แล้วก็พูดคุยเพื่อมาตรวจสอบว่ามีเรื่องของการไล่ที่ไหม displacement เรื่องปัญหาฝุ่นปัญหาเรื่องเสียงมีการจัดการเรื่องของการก่อสร้างที่ไปกระทบต่อกิจกรรมอาชีพของผู้คนในบริเวณนั้นมากน้อยแค่ไหนแล้วมี corrective action ในส่วนที่รัฐบาลเนี่ยจริงๆแล้วจำเป็นควรจะต้องเหมือนมา engage กับชุมชนมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ทำเป็นเหมือนข้อแนะนำ policy recommendation นี้ค่ะแล้วก็เอากลับไปคุยกับภาครัฐในส่วนที่เกี่ยวข้องคล้ายๆเหมือนหาปัญหาหาแกปแล้วลิงก์ผู้ที่ได้รับประสบปัญหากับผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการแก้ปัญหาแล้วเอาโซลูชันไปฝากไว้ในมือเขาใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง2ตัวอย่างที่ให้เห็นชัดๆแล้วกันอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจก็คือเมื่อกี้มิ้นมีพูดถึงเรื่องของทาง development finance ที่เหมือนเป็นผู้ให้ทุนใช่ไหมคะอันนี้แก้มพูดจากอีกมุมหนึ่งของ stakeholder เดียวกันแล้วกันอย่างเช่นแก้มก็จะเคยทำในมุมที่เป็นdevelopment agency ที่ไปช่วยองค์กรที่เป็นได้รับเงินทุนจาก World Bank หรือ IFC อะค่ะเพื่อที่จะมาพัฒนาเหมือน power plant ในประเทศกำลังพัฒนาอันนี้เป็นคอนเทกต์ของประเทศเวียดนามซึ่งเขาก็มีเหมือน aspiration ความตั้งใจที่จะทำให้ดีขึ้นเท่ากับ international standard แต่ว่าเขาก็จะยังขาดเหมือนความรู้ความเข้าใจว่าการที่จะตอบโจทย์ compliance กับ standard เหล่านี้ต้องทำอย่างไรเหมือนองค์กรก็จะเหมือนมีหน้าที่เข้าไปเป็นเหมือน technical support ในแง่ที่ว่าช่วยเขาดู policy ที่มีอยู่ซึ่งกลุ่มที่ได้รับ impact อย่างนี้ค่ะก็จะรวมไปถึงทั้ง community หรือ employee ข้างในเองอย่างเช่นมันจะมี policy เกี่ยวกับเรื่อง gender based violence and harassment เรื่อง discrimination ความเท่าเทียมทางเพศหรือว่าเวลาเกิดปัญหา sexual harassment คุณจัดการยังไงมี policy ที่ถูกต้องมีทีม committee ที่จะทำให้ผู้หญิงหรือ vulnerable group ในองค์กรเนี่ยสามารถไป report หรือ share grievance ได้อย่างสบายใจและ anonymous หรือเปล่าเป็นต้นใช่ค่ะทีมแก้มก็จะเข้าไปเหมือนช่วย support ตรงนี้เท่าที่ฟังมาจากทั้ง3คนเนี่ยคีย์เวิร์ดที่เหมือนกันก็คือว่าเน้นคนที่อยู่ตรงเป็นฐานพีระมิดเนาะ BOP นะคือคนกลุ่มนี้ที่รู้สึกว่าต้องได้รับการสนับสนุนมากเป็นพิเศษเพื่อให้มีโอกาสที่เท่าเทียมกับคนอื่นเนาะก็นี้ก็เป็นจุดที่เป็นคีย์เวิร์ดที่ทุกคนได้พูดถึงแล้วก็อย่างของแพรเนี่ยก็จะพูดถึงแง่ของ private sector เนี่ยที่เป็นโมเดลธุรกิจแบบใหม่เนี่ยที่มีความ challenge ในตัวของโมเดลใหม่อยู่แล้วด้วยเนาะในการทำอย่างไรให้มันเรียกว่าเพราะมันเป็นธุรกิจใหม่มันก็ต้องมีการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยว่าการทำงานต่อไปมีปัญหาอะไรบ้างเนาะส่วนของมิ้นกับแก้มเนี่ยก็เรียกว่ามาในมุมที่แบบว่ามิ้นเป็นคนที่ให้ตัวเงินแล้วก็ต้องมีการเซตเครดิตต่างๆเพื่อให้ผ่านส่วนแก้มนี่ก็พยายามจะวิเคราะห์ดูปัญหาว่ามันยังมีอะไรอยู่บ้างถ้าเทียบกับไครทีเรียที่เหมือนทางของฝั่งมิ้นออกแบบมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นการเชื่อมโยงเนาะซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วก็อยากให้เนื่องจากทุกคนในห้องนี้ค่อนข้างมี year of service หรือว่าทำงานในเรื่องนี้มาหลายปีแล้วเนาะอย่างแพรเกิน5แน่นอนแพรถึง10หรือยังไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าตรงนี้คิดว่าคีย์เวิร์ดที่ทุกท่านที่ทุกคนได้คุยกันมานะในเรื่องของการทำแล้วได้เห็นคนจริงๆเรียกว่าสัมผัสกับคนจริงๆว่าเขามีความเชื่อมอยู่ที่ดีขนาดไหนหรือเขาได้รับการลดความผลกระทบขนาดไหนเนี่ยอยากจะถามว่าแน่เราเชื่อได้ว่ามันมีปัญหาแน่นอนในการทำงานความท้าทายมีแน่นอนอะไรคือจุดที่ทำให้แบบมันต้องผ่านการผิดหวังการทำไมทำไม่ได้หรือทำไมมันถึงไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ควรจะเป็นคืออยากจะถามว่าอะไรเป็นตัวที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยยังคงอยู่บนเส้นทางนี้ยังคงทำงานในฟิลนี้ต่อโดยที่แบบไม่ได้เสียกำลังใจหรือแบบถอดใจไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออยากจะเป็นคีย์เวิร์ดที่ถามทุกคนเนาะอย่างแพรคิดว่ายังไงบ้างในเรื่องของการสร้างกำลังใจในการทำงานหรือทำอะไรในส่วนนี้ก็เอาจริงๆคือแบบก็ทำแบบมาแนวเนี้ยมันมาหลายปีแล้วแหละเพราะจริงๆอาจจะเพราะว่า purpose ส่วนตัวเราเอาจริงถ้าอย่าง4คนนี้ก็จะพอรู้กันอยู่แล้วเราก็จะคล้ายๆกันเนาะก็คือแบบเราไม่ได้อยากจะทำงานแค่ว่าอยากจะสร้างกำไรให้บริษัทอะไรอย่างนี้ไงแค่เหมือนแต่รู้สึกว่าอยากทำงานที่แบบที่สร้าง impact สร้างผลกระทบต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบพอมันตอบโจทย์อะไรที่มันเป็น purpose ส่วนตัวเราก็ยังสามารถที่จะเหมือนแบบสู้กับมันไปได้ถึงแม้ว่าจะเจอแบบ challengeก็คือไม่ว่าคล้ายๆกันก็คือคนที่ทำงานด้านนี้ก็คือ
มีความตั้งใจจริงที่อยากจะทำงานที่สามารถสร้าง impact ให้ได้ว่าอันนี้มันเป็นธีมหลักๆเพราะฉะนั้นแบบว่าทุกครั้งอ่ะเวลาทำงานอ่ะมันจะมักจะบอกกับตัวเองเสมอว่าแบบ the work is meaningful in itself คืออันนั้นมันเป็นเหมือนแบบ life goal ของมินแล้วอะว่าแบบทำงานที่มันมีความหมายเพราะฉะนั้นแบบสิ่งที่เราทำทุกวันอะมันไม่ใช่โอเคส่วนหนึ่งก็คือทำงานเพื่อหาเงินเข้าตัวเองเนาะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งอะก็คือเนื้องานที่เราทำสิ่งที่เราทำอะเราเห็นเป้าหมายว่าสิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่ว่าเพื่อการสร้าง impact ที่ดีขึ้นให้สังคมซึ่งถามว่ามันมีchallenge ที่เข้ามาไหมมันก็มีนะแต่ถามว่าเคยผิดหวังไหมไม่เคยเพราะว่ามีความตั้งใจจริงที่จะเข้ามาในทำสายทางด้าน development มาตั้งแต่ต้นแต่ว่ามันก็มี challenge ในแง่ของแบบความที่ไม่ตรงกันระหว่างความคาดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่างตอนที่พี่ฝ้ายพูดถึงว่าเราเห็น impact หรือเปล่าอ่ะก็จะย้อนกลับไปที่ว่าขึ้นอยู่กับบทบาทในสิ่งที่เราทำองค์สเกลหรือองค์กรที่เราทำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันขึ้นกับว่าเราอยู่ตรงไหนของอีโคซิสเต็มนี้เนาะมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบว่าเราทำวันนี้เราจะเห็นผลพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะฉะนั้นเวลาแบบตอนจบมาใหม่ๆก็อยากจะทำงานที่มันสร้าง impact แหละแล้วพอไม่เห็นมันก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เห็นเนอะปะแต่พอทำมาสักพักอ่ะก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นแบบ lifelong journey อ่ะคือมันต้องอดทนใช่ไหมใช่มันไม่ใช่ว่าเราทำวันนี้เราจะเห็นพรุ่งนี้แต่สิ่งที่เราทำมันอาจจะไปสร้าง impact เหมือนมันไปสร้างเป็นโดมิโนเอฟเฟกต์ให้หลายอย่างโดยที่เราไม่เห็นอย่างเช่นในด้าน policy หรือความคิดใช่ปะมันอาจจะดูกว้างแต่ว่าเฮ้ยมันเป็นการเปลี่ยนความคิดมันเป็นการที่แบบว่าสร้าง awareness ให้คนอื่นๆในสังคมมันก็เป็นผลกระทบด้านหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าถ้ามันเป็นงานอย่างของแก้มเนี่ยทำงานกับแบบคนที่ได้ผลกระทบจริงๆมันก็อาจจะเห็นผลมากกว่าเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าบทบาทที่เราทำสเกลขององค์กรเราสิ่งที่เราทำเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจในตัวอีโคซิสเต็มเนี่ยมินว่ามันก็ทำให้เราสามารถที่จะแบบยังอยากจะอยู่สายนี้ได้นะแล้วกับประกอบกับความตั้งใจจริงของเราแล้วก็เนื้องานที่มันมีความหมายของมันโดยตรงimpact ที่สิ่งที่จะสร้างขึ้นมันก็เป็นแบบเป้าประสงค์ของการทำงานแล้วก็เป้าประสงค์ของชีวิตไปโดยปริยายก็คือเรียกได้ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นใจร้อนอยากเห็นผลเร็วไวเนี่ยเข้ามาทำองค์กรอย่าง IFC หรือองค์กรใหญ่ๆเนี่ยหรือทำดู policy เนี่ยน่าจะไม่รอดเนาะเพราะมันจะไม่เห็นผลแบบวันนี้พรุ่งนี้คือต้องอดทนนิดนึงใช่ไหมโอเคเดี๋ยวก่อนไปแก้เนาะขอแพรเทสหน่อยค่ะคุณแพรกลับมาแล้วได้ยินไหมคะโอเคดีมากเลยเมื่อกี้ต่อจากส่วนที่ขาดไปเนาะก็คือพูดว่าในส่วนที่อยากทำงานในส่วนนั้นที่เป็นค่อนข้างเป็น personal goal เนาะในการที่บอกว่าเราทำอันเนี้ยที่ทำต่อมาได้ยาวนานเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของ value ของตัวเราเองทีนี้ต่อไปมีอะไรต่อบ้างที่บอกว่าเป็นส่วนที่อยากจะเล่าต่อเชิญได้เลยจ้ะก็จริงๆก็คือเหมือนแบบก็อยากจะบอกว่าอย่างพอมาทำงานที่ Grab เนี่ยก็เรารู้สึกว่ามันเป็นบริษัทที่มันแบบมันมีภารกิจทางสังคมในการแบบ drive company ไงซึ่งเรารู้สึกว่าพอมันตอบโจทย์กับ value เราอะเราก็จะรู้สึกว่าแบบงานที่เราทำอะมันมีความหมายไงสมมุติถ้าเกิดเราอยากจะไปไฟเพื่อนโยบายอันเนี้ยก็เพื่อให้ธุรกิจนี้ดำเนินไปแต่ธุรกิจเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปสู่คนที่เหมือนแบบเราก็กำลังอยากจะเหมือนแบบ empower เขาหรือว่าอยากจะดึงเขาเข้ามาในระบบเศรษฐกิจอะไรซึ่งก็เลยรู้สึกว่าพอตรงเนี้ยมันตอบโจทย์กันละกันอะไรกับในเชิง value อะมันก็เหมือนมีแรงที่จะทำต่อไปเนาะแล้วขณะเดียวกันเราก็เหมือนแบบอันนี้มันเป็นงานที่เหมือนแบบคล้ายๆกับเราได้ลงมือทำจริงๆอะคือเรารู้สึกว่าเราอยาก drive เรื่องนี้ก็จะแบบทำทุกวิธีทางเพื่อจะ advocate เพื่อจะแบบ educate เพื่อจะแบบสู้กับมันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆถามว่ามันเหนื่อยไหมก็เหนื่อยมากแล้วโดยเฉพาะความ challenge ความท้าทายของประเทศไทยอะเอาจริงๆทุกคนก็รู้ว่าแบบมันคือยังไงคือไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบโครงสร้างทุกอย่างหรือว่าเหมือนแบบคนระดับบนในอำนาจที่เขาเป็นคนกำหนด policy ประเทศเนี้ยอย่างเช่นถ้าจะให้พูดอย่างแบบธุรกิจเนี้ยมันก็แบบมันใหม่เนาะบางทีเข้ามามันก็จะมาขัดประโยชน์กับคนหลายๆคนก่อนหน้านี้แกไปก็เคยเกือบจะถูกปิดเพราะว่าแบบวินไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอ้โหพักหนึ่งแล้วเขาก็เป็นกลุ่มผลประโยชน์ที่แบบเขาก็ลิงก์อยู่กับรัฐบาลเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบมันก็ต้องสู้มันก็ต้องมีการแบบโชว์เทรดออฟในเชิงเศรษฐกิจสังคมเพื่อจะสร้างนโยบายตรงนี้ซึ่งจริงๆพอออกมาปุ๊บก็ยังไม่จบมันยังต้องไปสู้ในเชิง implementation ด้วยเพราะบางทีแบบ
กฎหมายเขาก็เขียนมาแบบบางทีคือเอาจริงคือคนที่เนี่ยคือเขาไม่ได้บางทีมองไม่สุดเอ็นไงว่าแบบบางทีมันเร็วหลายๆอย่างที่เราจะต้องไฟต่อหรืออย่างแบบคนที่เป็นคนออกกฎหมายนโยบายบางทีเขาก็ไม่ได้แย่นะหลายๆคนก็แนวคนเฒ่าคนแก่ที่จริงๆแล้วอาจจะแบบไปเลี้ยงหลานไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบคล้ายๆกับเขาก็เอาจริงๆเขาไม่ได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาจะกำกับคือเขากำลังจะกำกับอะไรแต่เขามองว่าสิ่งที่เขาทำเขาหวังดีกับประเทศนี่คือสิ่งที่เหมือนแบบบางทีเราดีเทคได้จริงๆนะว่าเขาคิดแบบนี้แต่เขาไม่มีความรู้ไงเราก็ต้องพยายามเราต้องแบบพยายามทำให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบก่อนหน้านี้อันนี้เป็นเคสที่กำลังเหมือนแบบจริงๆก็มีการเหมือนแบบพยายามไปให้ความรู้เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือคล้ายๆกับเขาไม่อยากให้คนระดับรากหญ้าเนี่ยเป็นหนี้เขาก็เลยจะเหมือนออกกฎหมายมาเพื่อคล้ายๆกับเหมือนเวลาที่แพลตฟอร์มตัดเงินหรืออะไรเงี้ยควรจะต้องมีขั้นต่ำหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยคือเพราะว่าไม่อยากจะให้เหมือนแบบเหมือนแบบคนพวกนี้จ่ายเงินจนหมดไม่มีเงินออมแต่เราก็มองแต่เดี๋ยวนี้คือคนเวลาเขาซื้อพวกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่อนบ้านผ่อนรถเขาผ่อนกับแพลตฟอร์มเยอะเพราะว่าทำไมเพราะว่า Grab มีโปรดักต์อย่างเช่นแบบพวกไมโครไฟแนนซ์ซึ่งคนพวกนี้เขากู้ได้ไงแต่ว่าคือพอเขามี performance ที่อยู่ในแอปของเราสามารถมาประเมินเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำๆให้เป็นรายวันได้คือทำ ซึ่งมันเป็น KYC ได้คือ ใช่ ดูได้ว่าเป็นยังไงใช่ซึ่งมันเป็น product ที่เราออกแบบมาโดยที่เหมือนดูจากเนเจอร์ของคนพวกนี้แล้วคือแบบคล้ายๆกับเรามี testimonial ชัดเจนว่าหลายๆคนเนี่ยคือเขาสามารถปลดหนี้ได้โดยที่ไม่ต้องไปหันไปหาเงินกู้นอกระบบหรือชาร์จโลนตอนนี้คือเงินกู้เงินในระบบเนี่ยมีอยู่เกือบ100,000ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เติบโตได้อีกแต่คราวนี้พอเหมือนแบบท่านทั้งหลายเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไงเขาก็จะเหมือนแบบบางทีเขาก็ไม่ได้มองครบองค์รวมว่าเวลาที่เขาจะกำกับเนี่ยมันมีหลายจุดที่ต้องมองนะถ้าเกิดตรงจุดเนี้ยไม่ทำไม่ได้คือไม่อยากให้คนเป็นหนี้แต่ว่าทำให้คนเหล่านี้ก็มากู้กับพวกไมโครไฟแนนซ์กับแหล่งเงินทุนที่ก็แบบไม่ได้แก้กู้ไม่ได้เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดมากู้กับ Grab ก็ไม่ได้เพราะว่าเราหักเงินแบบขั้นต่ำอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วเขาจะกู้ที่ไหนก็ต้องกลับไปหาเงินกู้นอกระบบอีกแล้วมันแก้ปัญหาการเหมือนแบบเงินออมของคนไหมอะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นจุดอะไรซึ่งบางทีบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้มีเจตนาร้ายไงแต่เขาไม่ได้มีความรู้เพราะว่าแพลตฟอร์มเป็นเรื่องใหม่มันก็เลยเป็นจุดเราก็ต้องเข้าไปสู้เข้าไป educate อะไรเงี้ยซึ่งก็อย่างที่มิ้นคือมันไม่ได้เห็นผลแบบเร็วขนาดนั้นกฎหมายมันไม่ได้ออกกันหรือแบบนโยบายอะไรไม่ใช่แบบโอ้โหพรุ่งนี้อะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่แบบเรื่องแบบด่วนจริงๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบค่อยๆสู้ค่อยๆไปเขาก็จะใช้ที่นี่จะชอบใช้คำว่านวดคือค่อยๆแบบนวดค่อยๆเหมือนแบบคล้ายๆกับโอเคแต่คนรู้มากขึ้นว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าเราก็เหนื่อยเราก็เครียดเราก็กดดันนะบางทีแบบไปเจอบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยจะสู้เพื่อแบบอะไรแบบนี้ไปทำไมวะแต่ก็แบบพอมันนึกภาพไปในอนาคตว่าสมมุติถ้าเกิดแบบนโยบายมันออกมาโดยที่ไม่มองถึงองค์รวมแล้วสุดท้ายผลกระทบมันตกที่ใครมันก็ตกอยู่ที่แบบคนที่ใช้แอปก็คือผู้บริโภคคนไทยเยอะๆหรือแบบคนที่แบบเดิมเขาได้แล้วเขาต้องหลุดออกไปหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันก็ยังคุ้มค่าที่จะสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยท้าทายอย่างเดียวของเรานะเพราะว่างานเราต้อง bridge the gap ระหว่างคนที่อยู่ข้างนอกคือรัฐบาลกับคนใน Grab ซึ่งแบบเหมือนคนละโลกคนพวกนี้ก็ไม่เข้าใจทำไมได้แบบรัฐบาลเขาพูดไม่รู้เรื่องก็ทำอะไรเงี้ยก็ไหนข้างนอกมาฉันก็เหนื่อยกับการที่จะต้องมาแบบเฮ้ยเธอใจเย็นๆคือเขาแบบโอ้โหเขาเป็นคุณตาอยู่70เข้าใจว่าระบบกระเป๋าตังค์ของเราตัด wallet ยังไงด้วยซ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไปคล้ายๆกับไป educate อะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบมันก็เป็นความแบบบางทีมันก็มันนะแต่มันก็เหนื่อยแต่คือแบบคล้ายๆกับว่าถ้าเกิดว่าก็ถ้าชอบความท้าทายรู้สึกว่างานเนี้ยมันก็ดีแต่ขณะเดียวกันมันก็ต้องใจเย็นไปด้วยเพราะว่าอย่างที่มิ้นบอกแหละว่าแบบการแบบพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบเชิงระดับสูงเนี่ยโครงสร้างคล้ายๆกับพยายามไปทีละสเต็ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ again คืองานที่เล่นกับ policy ก็ไม่เหมาะกับวัยรุ่นใจร้อนเช่นกันถ้าเกิดอยากจะเห็น impact เนาะก็เรียกได้ว่ามันคือการวิ่งมาราธอนน่ะคือมาราธอนคือไม่ต้องใส่ทีเดียวทั้งหมดแต่ค่อยๆใส่แต่ข้องให้มันอยู่ได้ยาวๆอันนี้ก็น่าจะเป็นทริคจากคนที่ทำงานด้านนี้มา5 ปีอัพแน่นอนนะว่าแบบว่าการใจร้อนเนี่ยมันไม่ช่วยอะไรขึ้นมาเนาะในเคส2อันนี้ทีนี้ของแก้มวัยรุ่นใจร้อนทำได้ไหมจะเห็นผลได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะซิสก็คือจะจริงๆในส่วนของมันมี2ส่วนของคำถามใช่ไหมถ้าตอบสั้นๆที่หลายๆที่มิ้นกับพี่แพรพูดไปแล้วแหละว่าทำไมถึงยังใช่ไหม
จริงๆก็คล้ายๆกันในเรื่องของว่า sense of higher purpose อะเพราะว่าลองคิดดูว่าวันหนึ่งกว่างานแต่ละงานมันจะพุชไปได้อะอยู่ไม่ใช่แค่ว่าต้องมีแบบไฟในการช่วยคนนะแต่ว่าในความเป็นจริงคืออยู่อาจจะต้องนั่งทำเอกสารอาจจะต้องนั่งส่งจดหมายไปหาองค์กรนี้เพื่อให้เขามาคุยกับเราไปคุยกับเขาต้องไปคุยกับ stakeholder 10 กลุ่มคุยกับบริษัทนั้นบริษัทนี้เพื่ออธิบายปัญหาให้เขาเข้าใจแล้วให้เขาเอากับเราด้วยอะว่าแบบมันเป็นปัญหาว่ะแล้วเราต้องลุกขึ้นมาแก้นะคือมันใช้พลังงานเยอะมากๆใน nuances หรือแบบรายละเอียดปลีกย่อยรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากกว่าแต่ละ new action จะเกิดขึ้นน่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราส่วนตัวเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยกูทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรแบบทำไมฉันต้องมานั่งเขียนสิ่งนี้ทำไมฉันต้องนั่งพยายาม convince management คนนี้อะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีแรงที่จะแบบขับเคลื่อนนั่นก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมยังรู้สึกว่าอยากทำงานในฟิลนี้เพราะมันค่อนข้างเห็น impact ชัดว่าเรากำลังทำเพื่อเหมือนช่วยกลุ่มเปราะบางไหนทีนี้ถ้าในส่วนของchallenge หรือ disappointment ก็มีในหลายๆเรื่องถ้าให้ยกตัวอย่างตัวอย่างแรกอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือความเชื่อว่าสิ่งใดเป็นปัญหาและสิ่งใดสามารถทำให้ดีขึ้นได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องของsolution ใหม่ๆทางด้านเทคโนโลยีหรือ social innovation ใหม่ๆที่ทางโปรเจกต์แก้มพยายามหาปัญหาแล้วหาวิธีแก้มาให้ก็ใช่ว่าทุกคนจะเห็นดีด้วยและอยากเอาไปใช้เพราะเขาไม่เข้าใจแล้วอีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่นไปคุยกับเจ้าของเรือหรือเจ้าของสวนอย่างเงี้ยว่าแบบคุณพี่คะเนี่ยคุณพี่โดนแบบว่าคนที่ซื้อผลิตภัณฑ์จากคุณพี่เขากดมาใช่ไหมว่าพี่ต้องทำตามมาตรฐาน1 2 3 4แล้วทางแรงงานก็ไม่รู้เรื่องอีกก็ทำให้เป็นอีกถ้าคุณพี่เอาแบบเครื่องมือนี้ไปใช้มันจะช่วยให้การทำงานง่ายขึ้นเก็บข้อมูลง่ายขึ้นแรงงานมีหนทางที่จะเหมือนหาข้อมูลแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเจ้าของกิจการรายย่อยหรือเจ้าของเรือเขาอาจจะบอกว่าเสียเวลาทำไมผมต้องแบบจ่ายเงินเพิ่มเพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์นี้มาใช้แล้วยังต้องมาสอนแรงงานใช้อีกมันเหมือนการ change management ในระดับหนึ่งด้วยค่ะว่าเราจะสามารถทำความเข้าใจและคุยแต่ละภาษากับคนหลายๆกลุ่มภาคส่วนได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งอย่างแรกแก้มว่าเราต้องเหมือนเข้าใจเขาก่อนว่า where they are coming from ปัญหาเขาคืออะไร priority ของชีวิตเขาคืออะไรเพราะหลายๆครั้งกลุ่มคนแบบอย่างแก้มเองที่แบบมองถึง higher purpose international standard อย่างเงี้ยบางทีพอไปคุยกับคนที่เขาอยู่ใน context อื่นๆเขาจะไม่เข้าใจหรอกทำไมเราต้องแคร์ international standard อะไรเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆพูดกับเขาว่ามันจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เขาดีขึ้นได้ยังไงการทำอาชีพเขาดีขึ้นได้ยังไงอันนี้ challenge ที่1 challenge ที่2ที่ค่อนข้าง realistic นิดนึงก็คือจะเป็นเรื่องของคือตัวองค์กรเองอะค่ะโปรเจกต์อย่าง USAID อย่างเงี้ยมันคือลักษณะของการได้ funding มาเพื่อที่จะเอามา implement กิจกรรมใช่ไหมแล้วมันก็จะเหมือนมี goal และ timeline ว่าต้องทำได้อย่างนี้อย่างนี้ตาม goal ซึ่งบางทีด้วยความที่ timeline มันใช้และงบมันมีอยู่แค่เนี้ยแก้มว่าคนที่เป็น manager หรือคนที่ execute การเอาเงินมาใช้การเอางบประมาณมาใช้ทำกิจกรรมจริงๆมีผลมากว่ากิจกรรมนั้นจะได้ impact ต่อคนตัวเล็กจริงหรือเปล่าเพราะหลายๆครั้งที่แก้มเคยเจอexecution เป็นไปในทางที่เอางบมาใช้เพื่อให้เกิดภาพที่คล้ายๆว่ากิจกรรมนั้นสำเร็จและได้ช่วยคนแต่ในรายละเอียดแล้วยกตัวอย่างเช่นการเลือก community หรือการเลือกแรงงานที่เข้ามาร่วมกิจกรรมไม่ได้เลือกกลุ่มที่เขาประสบปัญหาจริงๆเพราะฉะนั้นปัญหาก็ไม่ได้แก้จริงๆอันนี้คือ realistic สุดๆก็คือบางทีก็จะรู้สึกเหมือนดาร์กว่าการใช้งบประมาณนั้นเหมือนละลายเงินทิ้งไปแค่ให้เกิดภาพเพื่อตอบโจทย์ donor โดยที่มันไม่ได้ช่วยคนที่มีปัญหาจริงอันนี้ก็เป็น challenge ที่ทำให้เหมือนแบบท้อใจอีก challenge นึงแก้มว่าเป็นเรื่องของความยั่งยืนหลังจากที่โปรเจกต์เราจบไปแล้วยกตัวอย่างเช่นโปรเจกต์ development อย่างของแก้มเองส่วนใหญ่จะเป็น timeline ประมาณ5 ปี 6 ปีแล้วสมมุติว่าเราเข้าไปเจอปัญหาแล้วสร้างเครือข่ายแก้ปัญหา solution เข้าไป test ได้ละแล้วพอหลังจบ5 ปีนั้นล่ะมันจะหายไปไหมใครจะช่วยมา manage มันต่อก็คือมันจะยั่งยืนจริงๆไหมคือมันจะอยู่ด้วยตัวเองได้ไหมใช่ซึ่งหลายๆครั้งเอาจริงๆในเชิงโครงสร้างอย่างที่พี่แพรพูดเมื่อกี้มันต้องไปฝากไว้ในมือผู้ถือนโยบายและผู้ที่มี authorization ก็คือทางภาครัฐซึ่งในรัฐที่ภาครัฐไม่แข็งแกร่งอย่างประเทศเราเองอย่างเงี้ยค่ะหรือยังมีช่องโหว่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความเท่าเทียมและการเคารพต่อพื้นฐานทางสิทธิฐานไทย
เมื่อสิทธิพื้นฐานไม่ได้เป็น priority ของภาครัฐในประเทศเราอ่ะแล้วเราเอาเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งเนี้ยไปฝากไว้ในมือเขา เขาก็จะไม่ได้มีแรงจูงใจว่าแบบเจ้านายฉันไม่ได้สั่งมานี้ไม่ใช่เป็นนโยบายจากแบบท่านนายกท่านผู้ว่าหรือกระทรวงสั่งมา แล้วทำไมฉันต้องทำมันก็จะไม่เกิดการสานต่อ อันนี้ก็เป็นเหมือน limitation หนึ่งว่าในบทบาทของการทำงานด้าน sustain ในแต่ละส่วนน่ะบางทีมันก็จะไปติดปัญหาเชิงโครงสร้างในหลายๆครั้งโอเคก็ขอควรต่อในเรื่องของที่ทุกคนพูดตรงกันคือการต้องทำ stakeholder engagement แล้วก็เป็นคำถามที่พี่ก็ได้รับตอนที่พี่ไปคุยที่ฟอรัมที่อังกฤษเนาะว่ามีน้องทุกมือถามเรื่องของการทำ stakeholder engagement ว่าจริงๆแล้วมันเป็นคำที่ใช้กันบ่อยแต่อยากรู้ว่าผลลัพธ์จากการทำ stakeholder engagement เนี่ยมันเป็น positive sum up ทั้งหมดเลยเนี่ยจริงไหมหรือแค่ไหนคือคุยแล้วมันเรียกคนมานั่งคุยเนี่ยมันได้ประโยชน์จริงแค่ไหนหรือว่ามันสำเร็จไหมจากการทำ stakeholder engagement อันนี้อาจจะถามในเรื่องของ real life แล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะของแพรเริ่มได้เลยค่ะโอเคคือจริงๆถ้าจะพูดเรื่องเหมือนแบบ stakeholder engagement อะจากงานเราจริงๆมันก็เป็นหนึ่งในงานหลักที่ต้องทำมันทำตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าถามว่า key stakeholder หลักอย่างเช่นเหมือนเวลาที่เราอยากจะไปเหมือนแบบ advocate หรือว่าเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือว่าจริงๆบางอย่างอะไม่เชิงเปลี่ยนแปลงแต่อยากให้เขาสร้างออกมาใหม่เลยเป็นสิ่งใหม่ที่อาจจะไม่เคยมีก่อนก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่านอกจากเราจะต้องเหมือนแบบไป educate เขาแบบตรงๆอะไรเงี้ยแล้วอ่ะบางทีมันก็ไม่ได้ทำได้แบบตรงๆรูปแบบเดียวเนาะมันก็มีหลายช่องทางที่ทำได้บางทีอาจจะต้องเหมือนแบบไปร่วมทำกิจกรรมเป็น partnership อะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะเหมือนแบบให้ความรู้ความเข้าใจคือมันไม่ใช่ partnership แบบทำไก่กาแบบ CSR โยนเงินบริจาคอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่เพียงแต่เราต้องคิดหัวข้อเนี้ยมัน strategic ภาคพอที่แบบเราจะ emphasize อะว่าแบบหัวข้อเรื่องเนี้ยถ้าเกิดมาทำด้วยกันเราจะเป็นยังไงซึ่งระหว่างที่ทำด้วยกันอ่ะมันก็จะมีโอกาสที่เราก็จะไปค่อยๆคุยกับเขาบางทีมันก็เหมือนสมัยก่อนทำ consulting เนาะพูดกับเขาบ่อยๆจนบางทีจำประโยคเราได้อะไรอย่างเงี้ยใช่เห็นหน้ารู้เลยจะพูดเรื่องอะไรใช่ก็ประมาณอย่างเจอค่อยเหมือนแบบคล้ายๆกับพูดไปเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันก็ไม่ใช่ direct อย่างเดียวเพราะว่าอย่างนั้นแหละบางทีมันก็ต้องมี indirect หรือ third party ด้วยก็คือเหมือนแบบเข้าทางมีเดียอย่างบางทีแบบมีแบบนักข่าวต่างๆมาสัมภาษณ์ในหัวข้อที่จะเกี่ยวกับเชิงกฎหมายนโยบายโอเคเราก็ต้องมานั่งเริ่มร่างต่างๆคุยกับ PR ต่างๆทั้งทีม legal แล้วว่าเราจะส่ง key message ออกไปยังไงแล้วจะให้ reach ไปถึงคนกี่คนใครที่เหมือนเป็น key audience ของเราอะไรเงี้ยเพราะอย่างของรัฐบาลไทยต้องบอกตรงๆว่าบางทีมันไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยเหมือนแบบเราไปบอกนะแต่บางทีมันอยู่ที่สื่ออยู่ที่คนด้วยเราก็เลยต้องใช้แบบมืออะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งก็บางทีก็มีทั้งมีเดียหรือว่าการที่เราโอเคคนเนี้ยเป็น KOL พูดออกไปแล้วมีสื่อสะท้อนแบบมีแรงกระเพื่อมในสังคมโอเคเราก็จะเหมือนแบบไปกลับไปฟีด narrative อะไรอย่างเงี้ยให้เขาฟังว่าเฮ้ยอะไรแบบถ้ามองจากมุมของ business เนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้นะก็คือแบบเราไม่ได้ไปบอกว่าอะไรผิดอะไรถูกนะเราแค่เหมือนแบบเป็นการนำเสนอไอเดียซึ่งจริงพอเรามันฟีดไปเยอะๆหลายๆช่องทางอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลอยู่ในระดับหนึ่งเพราะจริงๆเวลา policy maker เขาทำงานอ่ะเขาก็ต้องเหมือนแบบเก็บรีเสิร์ชจากหลายที่แหละเขาก็ยิ่งแบบสมมุติถ้ามีออกไปในสื่อเป็นแรงกระเพื่อมใหญ่ๆอ่ะพอเขาได้ยินเขาก็จะเอาเก็บมาคิดอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตรงนี้ว่างานเรามันเดินหน้ามันกำลังจะประสบผลสำเร็จแต่จริงๆมันก็เห็นได้จากหลายอย่างนะอย่างเช่นเวลาเหมือนแบบเข้าไปคุยไปประชุมเนี่ยถ้าเขาเริ่มพูดภาษาเดียวกับเรามากขึ้นหรือว่าเรื่องเดิมที่เราเคยพูดอ่ะเราไม่ต้องพูดแหละเขาเข้าใจแล้วอย่างนั้นอาจจะถือว่าเริ่มสำเร็จจะให้เห็นให้ชัดคือเหมือนถ้าเราสามารถแก้ตัวกฎหมายนั้นได้หรือสามารถแก้นโยบายให้ออกมาเป็นในแนวทางนั้นได้อย่างนั้นนะคือถือว่าประสบความสำเร็จเลยแต่ถ้าจะให้พูดในจริงอ่ะมันไม่สำเร็จ 100% หรอกมันอาจจะเหมือนแบบแบบเหมือนคล้ายๆกับมาเจอกันตรงกลางมากกว่าเพราะว่าจริงๆเรื่องแบบในเชิงนโยบายมันก็ต้องเป็นการประสานประโยชน์เนาะทำยังไงที่จะให้กลุ่ม stakeholder ใน ecosystem ที่เราอยู่เนี่ยได้ประโยชน์พอๆกันหมดแล้วก็เสียประโยชน์โดยไม่มีกลุ่มไหนที่โดนผลักออกไปหรือว่าโดน marginalize อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนกันเป็น negotiate อะว่าเหมือนแบบสมมติว่าเราลดตรงนี้ได้ไหมแต่ว่าแบบคุณมาช่วยเราตรงนี้หรือแบบอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกจริงๆเราก็ไม่ได้มองคือพยายามหาจุดร่วมใช่ซึ่งจริงๆเราบางเรื่องสมมติถ้าเราผลักไม่สำเร็จขนาดนั้นจริงๆเราไม่ได้มองว่าเป็นความเฟลนะคือคล้ายๆกับเราก็ต้องแบบมาถ่วงน้ำหนักกันอะว่าแบบไอ้เรื่องเนี้ยสมมุติว่าถ้าเกิดแบบเราได้แบบได้ไม่ได้เท่าอย่างที่เราผลักดันไปอะแต่ว่าเหมือนแบบมันยังทำให้ไอ้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งอะมันเดินไปได้อย่างเงี้ยเราก็สำเร็จว่ายังไงเราก็เป็นแค่หนึ่งในส่วนหนึ่งของคนที่
เหมือนเวลา policy maker หรือ regulator เขาออกกฎหมายเขาต้องฟังอ่ะคืออย่างน้อยเขา open floor ให้เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมดีกว่าที่เขาผลักดันอะไรออกมาเลย โดยที่ไม่ได้เหมือน ฟั แบ ง บ เราไม่เชิญเราไปด้วยเลย ไม่เชิญเนี่ยอย่างน้อยถ้าเราได้มีโอกาสได้เข้าไปแล้วก็ทำเต็มที่ในการ advocate ในจุดต่างๆ ถึงมันจะเปลี่ยนอะไรได้ไม่ทั้งหมดเปลี่ยนได้ทีละหน่อยอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราถือว่าแบบเนี้ยคือมันก็สำเร็จแล้วนะในฐานะแบบการเป็นธุรกิจมันเป็นจุดเดียวอ่ะจากคนอีกจำนวนมากอ่ะที่กำลังจะต้องเหมือนแบบรับผลกระทบหรือว่าจะต้องเป็นอะไรที่ต้องเอาเก็บไปคิดอะค่ะนี่ก็เป็นส่วนของ ได้ก็คือเรียกได้ว่ามีโอกาสว่าในการผลักดัน policy นะดูเหมือนว่าความล้มเหลวน่าจะเป็นอะไรคุ้นเคยมากกว่าความสำเร็จแล้วกันเพียงแต่ว่าเราจะใช้ความล้มเหลวนั้นมองมันยังไงในเชิงบวกเอาอย่างนี้แล้วกันเหมือนอย่างที่เนาะเอดิสันเคยบอกป้าว่าเราไม่ได้ล้มเหลวเราแค่เรียนรู้วิธีการที่มันไม่สำเร็จอีกพันวิธีแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นการมุมมองอย่างหนึ่งทีนี้ของฝั่งมิ้นเรื่อง stakeholder engagement อันนี้เข้าใจเป็นสเกลของมุมมองของภาพ global เนาะที่มีน่าจะหลากหลายเป็นยังไงบ้างอาจจะกว้างขึ้นเพราะว่าไม่ได้เป็นแบบไม่ได้อยู่ในบทบาทแบบเชิงแบบบริษัทแบบพี่แพรหรือแก้มเป็นโปรเจกต์ที่มันโฟกัสเป็นหนึ่งเลยแต่เนื่องจากเราเป็นแบบเหมือนแบบผู้ให้ทุนเป็น investor เป็น donor เนาะการทำ stakeholder engagement มันก็จะค่อนข้างแบบ high level มากกว่าไปแบบ engage โดยตรงในโปรเจกต์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบางครั้งมินว่ามินว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะแอดมาเพราะว่าองค์กรมันเป็นองค์กรขนาดใหญ่สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันกับการไป engage กับภายนอกก็คือภายในบางครั้งคนภายในคุณไม่เข้าใจหรือว่าเราทำอะไร หรือว่างานที่เราทำมัน impact ไงคอนเซปต์เราคืออะไรเราจะไปสามารถช่วยยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการไป educate raise awareness คนภายในองค์กรด้วยว่าอันนี้คอนเซปต์นี้คืออะไรแล้วมันสร้าง impact ยังไงสิ่งที่เราสามารถช่วยได้คืออะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมินว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันแล้วก็เพราะว่าเนื้องานเนี่ยเราพอมิน global team เนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่จะไปคุยกับลูกค้าที่เป็น private sector โดยตรงก็คือคนที่เป็นแบบซิทอยู่ใน country office เนาะเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ใช่เราที่ไป engage กับลูกค้าโดยตรงอาจจะมีบ้างแล้วแต่เนื้องานหรือ project type แต่ว่าเพราะฉะนั้นในรูปแบบลักษณะนี้นะก็คือเป็นความเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการที่จะไป engage กับพวก country office กับคนที่ไปเจอลูกค้าโดยตรงก็คือจะต้องสร้างให้เขาเข้าใจพยายามที่จะแบบไป build business case กับเขาก็คือเรียกว่าอันนี้ก็คือของฝั่ง IFC เนี่ยคือเอาคนข้างในให้เข้าใจตรงกันเพื่อที่ว่าจะได้ผลักดันโปรเจกต์ได้ตรงตามเป้าหมายจริงๆเนาะเพราะว่าเรียกว่าเหมือนมีคนมีล่ามแล้วกันพูดง่ายเลยคนคือล่ามแหละเพราะว่าถ้าเกิด global team เนี่ยการลงไปแต่ละประเทศเนี่ยที่มีภาษาที่ไม่เหมือนกันเนาะอย่างที่มีผู้โคลัมเบียงี้เคนยาอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็มีภาษาถิ่นให้ global team มาใช้ภาษาอังกฤษพูดกับคนท้องถิ่นโดยตรงเนี่ยมันคงไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วคงไม่เข้าใจดังนั้นเนี่ยความยากของฝั่งมินก็คือการเรียกว่าสื่อสารให้คนที่เป็นล่ามก็คือ local country เข้าใจจริงๆว่า policy นโยบายของ global team ที่อยากจะให้มันเป็นตรงกันในทั่วโลกเนี่ยผลักดันทั่วโลกเนี่ยมันคืออะไรลักษณะนี้ซึ่งเราก็จะมีแบบ regional office ที่แบบเป็นมีคนอยู่ตามแต่ละประเทศแต่คือไม่ทุกประเทศเนาะแต่ว่าทำยังไงให้แบบว่าเวลามันมีโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาแล้วแบบให้คนที่เป็นแบบ investment officer เนี่ยคิดได้ว่าติดต่อไปคนนี้สิหรือว่าอันนี้เราสามารถดึงคนจากทีมนี้เข้ามาได้นึกออกไหมมันก็จะเป็นในรูปลักษณะนี้แต่ถ้าเป็นแบบ framework policy of course มันก็คือต้อง engage ในภาคแบบใหญ่ภาคแบบ thinker ภาครัฐพวกแบบ development bank ต่างๆในการออกพวก research study even เราออก research study เราก็ต้องไปคุย interview หรือไปทำ survey กับคนที่เจอปัญหาจริงๆเนาะในการ provide recommendation ต่างๆไม่ใช่แบบนั่งเขียนเทียนขึ้นมา มันก็คือการไปแบบว่า engage ในลักษณะของการแบบไป interview ไปสัมภาษณ์เขาไปรู้ pain point เขาในการออก study หรือ research ต่างๆออกมาเพราะฉะนั้นมินว่ามันขึ้นอยู่กับเนื้องาน project type โอกาสแล้วก็ลักษณะของ product หรือลักษณะของ service ที่เราทำโอเคได้ของแก้มว่ามาเลยของแก้มนี่ลงงานเป็นยังไงบ้างใช่มีแชร์2-3 point อย่างเรื่องแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องของการทำยังไงให้เขายอมคุยกับเราหรือว่ายอมฟังเราตั้งแต่ต้น
ยกตัวอย่างเช่นอย่างในโปรเจกต์แก้มมันจะต้องเหมือน engage กับทั้งอย่างภาคธุรกิจ NGO บางทีก็ทางภาครัฐ government ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้อย่างประเด็นปัญหาบางอย่างอ่ะถ้าไปพูดในเชิง negative อย่างเช่นไปพูดกับ business ว่าเนี่ยทางโครงการเราคิดว่าธุรกิจคุณมีความเสี่ยงนะเพราะมีforced labor อยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของ supply chain คุณเขาก็จะรู้สึกไม่อยากคุยกับเรารู้สึกเหมือนเราจะไปเหมือนหาว่าเขาทำผิดอะไรบ้างจับผิดเขาหรือถ้าไปพูดเรื่องนี้กับกรมประมงอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนมองว่าอ้าวคุณจะมาหาว่าผมทำงานไม่ดีมีช่องโหว่หรือเปล่าแก้มก็เลยมองว่าการใช้ message ที่ถูกต้องซึ่งอาจใช้คำว่า sugar coated ก็ได้แต่ว่าเหมือน put it in positive light อะว่าโอเคนี่คือปัญหาแต่ว่าโครงการเราอะอยากเข้ามาช่วยแก้ยังไงแล้วคุณจะได้อะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าอย่างภาครัฐเนี่ยทางโครงการเราเนี่ยมีพาร์ทเนอร์กับองค์กร1 2 3อยากเอาโซลูชันนี้มาแชร์แล้วalign กับ strategy นโยบาย20 ปีของทางภาครัฐตอบโจทย์ SDG ที่นายกไปเซ็นอะไรไว้อย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างในการพูดกับภาคธุรกิจก็เขาอาจจะมีเหมือน effort ความพยายามอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันบางที่เขาก็จะมองว่าแล้วถ้ามันต้องลงทุนเยอะขนาดนี้ใช้แรงงานทีมเขามากขนาดนี้มันคุ้มหรอเขาจะได้อะไรก็อาจจะต้องเหมือนเข้าใจภาคธุรกิจนิดนึงว่าเขากำลังตอบโจทย์อะไรอย่างเช่นเขาต้องเขียนรีพอร์ตหรือเปล่าเขามีอินดิเคเตอร์ภายในไหมว่าทีมด้าน social engagement หรือว่า sustainability เนี่ยจะต้องทำ activity อะไรให้สำเร็จบรรลุผลบ้างหรือว่าถ้าไปคุยกับทางเหมือน NGO เองก็คือเหมือนเขาต้องการจะช่วยกลุ่มคนไหนเขาขาด funding ในด้านไหนที่จะไป implement อย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือเหมือนหา matching needs ของหลายๆภาคส่วนเพื่อที่จะเหมือนให้ทุกคนน่ะมาทำงานด้วยกันได้เพื่อที่จะแก้ปัญหาอันนี้เรื่องแรกที่พอนึกออกเรื่องที่2ก็คือจะเป็นของอย่างที่พี่แพรพูดถึงเรื่อง KOL อันนี้มีผลมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ตัวอย่าง context ของไทยอะค่ะบางทีถ้าจะไปคุยกับเหมือนชุมชนหรือแรงงานอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้รู้จากคนที่เป็นเหมือนคนที่เขานับหน้าถือตาหรือเชื่อใจอยู่แล้วอย่างเช่นแบบผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าของไร่ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด XX ที่เหมือนทุกคนให้ความนับถือเราก็จะไม่มีโอกาสเหมือนเจาะเข้าไปในกลุ่มนี้ได้เลยแต่ถ้าเราสามารถไปเหมือน convince decision maker หลักหรือ KOL ในพื้นที่นั้นๆหรือในกลุ่ม industry นั้นๆได้แล้ว1 คนอ่ะมันจะสามารถเหมือนขยายผลกระจายออกไปได้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่รู้สึกว่าสำคัญและควรคำนึงถึงเพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วเรื่องของ connection networking มีผลมากๆทั้งในอย่างของทีมอย่างในบริษัทภาค private sector เองอย่างทีมพี่แพรก็ต้องเหมือนมีเรื่อง public relation ใช่ไหมคะอย่างโปรเจกต์แก้มเองตอนนี้ก็ต้องมีเหมือนคนที่เป็น government relation เหมือนกันที่เขาจะเหมือนรู้โครงสร้างองค์กรภาครัฐรู้ว่าต้องติดต่อใครคุยกับใครเราถึงจะได้งานอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้เหมือนงานเดินมากขึ้นเรื่องสุดท้ายคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของมุมมองในการ define ปัญหาก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้อันนี้มันจะลิงก์กับ point ที่มิ้นบอกว่าเรื่องของการ align understanding กับ internal stakeholder เพราะว่าอย่างในโปรเจกต์แก้มเองยกตัวอย่างเช่นตัวผู้อำนวยการหรือ director หรือ donor เองเขาจะเป็นมุมมองฝรั่งเนาะมุมมอง global ที่บางรายละเอียดย่อยอาจจะไม่ได้เข้ากับ context ของประเทศกำลังพัฒนานักเราก็อาจจะต้องทั้ง manage up manage down ว่านี่คือการมองปัญหาจาก bottom up นะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปฟิกว่านี่คือโซลูชันที่ต้องเวิร์กกับประเทศนี้หรือคนกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องให้ความสำคัญกับส่วนเตรียมการวางแผนก่อนจะไปแก้ปัญหาก็คือเรื่องของเนี่ยลงไปdefine ปัญหาจาก bottom up คุยกับคนว่าปัญหาจริงมันคืออะไรมันมีมุมอะไรที่เรามองไปจากข้างบนมันไม่สามารถเห็นได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าเป็นส่วนที่สำคัญจะได้แก้ปัญหาได้โอเคถ้างั้นเท่าที่ฟังเนี่ยก็คือว่าเรียกว่าเวลาเราคุยกับคนเนาะเราต้องหาจุดให้ได้ว่าเขาต้องการอะไรคือทุกคนต้องการบางอย่างเราแค่ดูซิว่าสิ่งเขาต้องการเนี่ยเราสามารถตอบโจทย์ได้ไหมโดยที่มันยังต้องยึดโยงอยู่กับการที่ว่าเป้าหมายของโครงการหรือเป้าหมายของการทำงานนี้คืออะไรก็คือเรียกว่าต้องมีเฟรมตั้งเข็มทิศให้ถูกเนาะส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยไปจัดการไปเรียกว่าไปเอนจิเนียร์กันอีกทีนึงเนาะว่าจะต้องให้แค่ไหนอะไรที่ให้ไม่ได้อันนี้คุณยอมเสียได้ไหมเพราะว่าถ้าคุณเสียนี้ไปคุณจะได้อันนี้ชดเชยมาไหมอะไรเงี้ยหรือได้อะไรเป็นตัวตอบแทนอันนี้คิดว่าน่าเป็นจุดที่ต้องใช้ทั้ง
ทั้งศาสตร์แล้วก็ทั้งศิลป์เนาะในการบริหารจัดการ เพราะว่าคิดว่าเรื่องการจัดการคนเป็นเรื่องที่ยากที่สุดแล้วในการทำงาน จริงๆอะไรอย่างนี้เนาะคิดว่าทุกคนนะถ้าผ่านในเรื่องของการทำงานกับเรื่องของการความยั่งยืนเนี่ยมันคือเรื่องของบางครั้งเนี่ย technical knowledge หรือว่าเทคโนโลยีมีอยู่แล้วแต่คนไม่ใช้อ่ะคือจะทำยังไงง่ายๆเลยอย่างเช่นเรื่องออนไลน์คอนเฟอเรนซ์เนี่ยคือจริงมันมีมานานแล้วแต่คนก็ไม่ใช้ถูกปะมันก็เป็นเรื่องของอะไรกันเป็น change management หรือการทำยังไงให้คนที่แบบปรับตัวกับเรื่องที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตทีนี้ทิ้งท้ายค่ะอยากให้คิดว่าเป้าหมายก็คือว่า3 คนที่ทำงานด้านนี้มาคิดว่าอยากทิ้งท้ายอะไรไว้ แล้วแต่เลยฟรีสไตล์แพรเชิญ โอเค ก็ถ้าเกิดสิ่งที่อันนี้ก็สั้นๆละกันสิ่งที่ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้กับให้กับน้องๆหรือว่าใครที่อาจจะสนใจที่อยากจะเข้ามาในฟิลนี้อาจจะเป็นแบบฟิลที่เกี่ยวกับผลกระทบเชิงสังคมหรือว่า policy อย่างที่เราทำก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะบอกว่าจริงๆเราก็เข้าใจว่าทุกคนแหละมี passion อยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันให้แบบดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คืออย่างที่บอกไปก่อนนั้นในตอนที่พูดแชร์กันไปอะค่ะว่ามันก็เป็นสัจธรรมเนาะว่าเหมือนในเรื่องเชิง impact ในเชิงแบบสังคมเนี่ยคือนอกจากมันจะเป็นเรื่องระยะยาวในธรรมชาติแล้วอะคือมันเกี่ยวพันกับ stakeholder หลายส่วนมันเกี่ยวกับคนจำนวนมากอะไรเงี้ยการที่จะไปเหมือนแบบเร่งให้เหมือนแบบสิ่งใดมันรีบเกิดหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นไปได้ยากแต่เพียงแต่ว่าเหมือนแบบก็อย่าไปเสียกำลังใจให้เหมือนแบบพยายามมองทุกอย่างให้เป็น milestone ว่าโอเคอย่างน้อยเนี่ยตอนเนี้ยช่วงปีนี้เราผลักเรื่องนี้ได้แล้วเรื่องต่อไปเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็สู้ไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่เหมือนแบบทำได้ก็ทำแต่บางอย่างที่เราคุมไม่ได้อะก็จริงๆก็อย่าไปเสียกำลังใจอย่าไปคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เหมือนแบบจริงๆรู้สึกว่ามันเป็นสายที่พอทำแล้วอะเรารู้สึกว่าเราเติบโตมากเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เหมือนแบบเราได้เข้าใจคนเข้าใจสังคมมากขึ้นว่าในการที่แบบเราอยากจะเห็นแบบโลกนี้ที่มันดีขึ้นอ่ะจริงๆมันยากมากนะแล้วเราต้องพัฒนาตัวเองเยอะมากเพื่อที่จะแบบคล้ายๆกับว่าแบบฟิตอินกับโลกับสิ่งที่เราพยายามผลักดันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือแบบรู้สึกว่าเวลาชีวิตคนเรามันสั้นอะถ้าเกิดแบบอยากทำอะไรก็ทำไปเลยอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเราได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่อะ capacity เราตอนเนี้ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบอยากทิ้งท้ายไว้ให้ค่ะโอเคจ้ะนูมิ้นก็คงบอกว่าแบบ take your time แบบใช้เวลาไม่ต้องรีบมันอย่างที่บอกแบบ life is a long journey ใช่ปะมันมีเวลาในการเรียนรู้หลายๆอย่างถ้าลองอันนี้แล้วไม่ใช่ก็ลองไปลองอีกอย่างหนึ่งอาจจะใช่ขึ้นมาก็ได้อย่างแบบตอนมินทำมินก็เริ่มจาก UNC ใช่ปะเป็นคอนซัลท์แล้วตอนไปเรียนต่อที่อเมริกามินก็ไปฝึกงานใน NGO อย่างเงี้ยตอนนี้มินก็อยู่แบบ international organization มินก็เลยรู้จะบอกว่าแบบมันมีหลากหลายรูปแบบงานหลากหลายองค์กรในสายงานเนี่ยที่เราทำได้แล้วเราไม่ต้องแบบว่าฟิตตัวเองกับอะไรแบบหนึ่งอ่ะมันมี opportunity มากมายที่เราสามารถจะขยับขยายได้เพราะฉะนั้นก็คือใช้เวลาลองอันนี้แล้วไม่ใช่ก็ลองอีกอย่างหนึ่งแล้วไม่ใช่แต่หมายถึงว่าโอเคเราก็ต้องมีแพทเทิร์นและรูปแบบที่ชัดเจนนะไม่ใช่แบบ A B C D เวลาอ่านเรซูเม่แล้ว A B C D E อะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราแบบมีลิงก์หรือมีความเชื่อมโยงในการทำงานอ่ะพอเรารู้อันเนี้ยไม่ชอบเฮ้ยเราลองไปทำอย่างหนึ่งสิแล้วท็อปิกใน development มันกว้างมากอย่างที่บอกมันมี E มันมี S มันมี G มันมีแบบมากกว่านี้อีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็มันอาจจะมีหลากหลายอย่างที่ถูกจริตเราแล้วมันเป็นความชอบส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเหมือนเวลาเลือกงานอะไรอ่ะพยายามจะเลือกงานในสิ่งที่หนึ่งเราอาจจะพอมีประสบการณ์ในสายงานเราด้วยหนึ่งสองมันเนี่ย leave room ส่วนหนึ่งที่มันสามารถที่จะเป็นแบบ passion อื่นๆได้ด้วยอ่ะอย่างเช่นมันเป็นงานที่แบบเราอาจจะไม่เคยทำอันนี้เป๊ะๆแต่เรารู้สึกว่ามันน่าทำแล้วถ้าเราได้ทำแล้วมันจะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นจากสิ่งที่เรามีแล้วอ่ะเหมือนแอดมาอีกอะไรอย่างเงี้ยมินว่ามันก็เหมือนพยายามที่จะแบบไม่ทำงานที่แบบจับเจ้าไปกับสิ่งหนึ่งซึ่งถ้าเป็นคนสาย specialist of course มันคงจะต้องทำอย่างเงี้ยตลอดเวลาแต่ว่าโลกมันมี innovation มันมีแบบอะไรหลากหลายอย่างเข้ามาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันมีแบบว่าspace ในการเรียนรู้อีกเยอะมากเพราะฉะนั้นก็คือแบบว่าอย่าหยุดนิ่งคือต้องเรียนรู้ไปตลอดเวลาแล้วก็บางครั้งที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่แบบทำไมมันยังไม่เห็นสักทีแบบให้แบบลองแบบ
หยุดแล้วก็หันไปมองคนข้างๆเพราะแบบมันเป็นจริงๆนะพอมินหันไปมองแบบว่าเพื่อนร่วมงานหรือมองคนที่มันมีอุดมการณ์เดียวกันมันแบบมัน inspiring อ่ะได้กำลังใจว่าแบบเฮ้ยมันมีคนอีกหลายคนเลยอ่ะที่พยายามจะทำสิ่งที่ดีขึ้นไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อแบบคนอื่นและเพื่อสังคมแบบมันฟังดูแบบสวยหรูแต่มันเป็นเรื่องจริงมันแบบเป็นสิ่งที่เจอมากับตัวมันก็จริงเพราะฉะนั้นก็คือเนี่ยค่ะอยากฝากไว้ประมาณเท่านี้โอเคแก้มคนสุดท้ายจะยากหน่อยดูเหมือนโดนแย่งพูดหมดแล้ว echo everyone's opinion งั้นในส่วนของแก้มแอดไฟ2 ไฟแล้วกันอันแรกก็ถึงผู้ฟังหรือน้องๆที่อาจจะยังไม่รู้ว่าจะทำงาน specific อะไรในงานในกรอบ sustainability หรือน้องๆที่สนใจงานอย่างอื่นที่ไม่ได้ directly มองว่าเป็นเรื่อง sustainability ก็ตามอย่างเช่นแก้มทำงานในส่วน sustain ใช่ไหมแต่เคยคุยกับเพื่อนที่ทำ industry อื่นอย่าง e-commerce เป็น lawyer อะไรเงี้ยบางคนก็จะเหมือนมีความท้อใจว่าhigher purpose มันคืออะไรวะไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรแต่แก้มมองว่าจริงๆแล้วทุกอาชีพทุกภาคส่วนทุก profession สามารถเอามุมมองของการยั่งยืนหรือการพัฒนาไปใส่ได้อย่างเพื่อนแก้มทำ Lazada อย่างเงี้ยแล้วหนึ่งในบทบาทมันคือการคัดกรองว่าสินค้าที่จะเอาเข้ามาขายคุณภาพคืออะไรการหาผู้เข้ามาขายในแพลตฟอร์มที่เป็น SME ช่วยเขากระจายรายได้หรือการคัดกรองคุณภาพก็ช่วยผู้บริโภคในเรื่องของการไม่โดนหลอก customer rights ท้ายที่สุดคือมันก็ลิงก์กลับไปสู่หลักการโซเชียลใน ESG หรือ governance ใน ESG หรือ environmental ด้วยซ้ำในด้านใดด้านหนึ่งอาจจะไม่ได้โดยตรงหรือเพื่อนแก้มที่เป็น lawyer ก็เครียดว่าแบบทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำมันมีผลต่อคนตัวเล็กบ้างไหมหรือท้ายที่สุดฉันช่วยนายทุนอยู่วะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เหมือนลองมองในมุมใหม่ว่าในเนื้องานของเรา profession ของเราเราสามารถทำอะไรได้บ้างที่มันก็เปิดโอกาสให้มีความเท่าเทียมกับคนตัวเล็กได้มากขึ้นอันนี้คือไปแรกค่ะว่าอย่าทดท้อใจแล้วก็หา higher purpose ของตัวเองต่อไปแล้วก็อีกอันนึงก็อาจจะอย่างที่มิ้นกับพี่แพรพูดไปแล้วว่าใช้ความอดทนใช้เวลาแล้วก็แต่ว่าเชื่อว่าเหมือนเวลาแห่งยุคสมัยค่ะการเปลี่ยนแปลงของโลกการเข้าถึงข้อมูลความรู้awareness เรื่องต่างๆมันเดินไปข้างหน้าแหละเพราะฉะนั้นพวกเราเองที่ทำมาหรือที่ limitation ที่แชร์ไปทั้งหมดพวกเราเองก็มีความหวังว่าเนี่ยพลังของแบบน้องๆรุ่นใหม่หรือยุคสมัยที่เปลี่ยนไปมันจะสามารถเอามาทำอะไรได้อีกมากแล้วก็คนรุ่นเราที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะเหมือนพยายามต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะคะทุกคน ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็จะบอกน้องๆทุกคนนะที่เรียนอยู่เมืองนอกนะจะมีคนมาถามตลอดทั้งที่แล้วก็ที่อังกฤษแต่ว่าพี่อยู่ที่นี่ต่อหรือกลับไทยดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะพูดเป็นแพทเทิร์นไปแล้วเพราะว่าหลังจากที่เรียกว่าเหมือนเป็นแก่มากแล้วตอนนี้ก็จะบอกเลยว่าน้องชอบแบบไหนล่ะชอบชีวิตสงบนิ่งชอบชีวิตที่แบบมั่นคงคาดการได้เนี่ยให้อยู่ที่ยุโรปต่อไปเพราะว่าทุกอย่างมันเซตติ้งในระดับหนึ่งแล้วโครงสร้างพื้นฐานมีสวัสดิการดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่ก็อยู่ได้เรื่อยๆแบบไม่ต้องกังวลชีวิตในอนาคตมากเขารัฐมีเงินเลี้ยงเงี้ยถ้ารัฐไม่ล้มละลายเป็นซะก่อนนะอะไรประมาณนี้แต่รัฐมีเงินเลี้ยงแน่นอนเนาะแต่เราก็บอกถ้าเกิดน้องเป็นคนแบบไฟแรงชอบความท้าทายชอบปัญหาเห็นปัญหาชอบแก้เนี่ยกลับไทยเลยค่ะมีปัญหาให้แก้ทุกอนูแก้ได้ทั้งชีวิตก็น่าจะท้าทายตลอดไปฉะนั้นก็เลยบอกว่าไปคิดเอาเองแล้วกันอยากกลับไทยอยากอยู่ที่นี่ก็ประมาณนี้เนาะค่อนข้างเรียกว่าท้าทายสูงมากที่ประเทศไทยนะคะมีอะไรที่มันแปลกๆเยอะที่จะไม่ได้อยู่ในเท็กซ์บุ๊กที่อาจารย์สอนที่อังกฤษแน่นอนอะไรอย่างนี้หรือที่เยอรมันก็ตามทีเนาะก็อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเนาะวันนี้เรียกว่าโหเกือบชั่วโมงครึ่งในการอัดทั้งหมดเดี๋ยวให้ไปตัดต่ออาจจะน้อยกว่านี้แหละแต่ก็ขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยวไงเจอกันที่ไทยเนาะ